เคครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมพุทธบุตรนะครับเป็นตัวแทนจากโซเฟียครับทุกท่านนะครับทุกท่านน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าประเทศไทยของเราครับเป็นประเทศที่มีอัตราการเสียชีวิตบนท้องถนนครับสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกครับใช่ครับเป็นอันดับต้นๆของโลกครับไม่ใช่แค่ Southeast Asia หรือว่าจะเป็นแค่ภายในเอเชียเรามาดูสถิติจากศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุกันครับสถิตินี้ครับจากศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุครับบอกไว้ว่าเรามีค่าเฉลี่ยอัตราการเสียชีวิตบนท้องถนนครับอยู่ที่ 14,000 รายต่อปีครับก็ปีล่าสุดครับ 2025 นี้ครับยังไม่สิ้นปีดีครับมีอัตราการเสียชีวิตสะสมไปแล้วที่ 10,000 รายครับ 9,000 กว่ารายสาเหตุของอุบัติเหตุครับมันก็จะมีปัจจัยหลายอย่างครับทั้งมีการพฤติกรรมการขับขี่ซะเป็นส่วนใหญ่ครับก็จะมีพฤติกรรมการดื่มแล้วขับครับหรือจะเป็นขับรถเร็วเกินกำหนดหรือว่าจะเป็นการฝ่าฝืนกฎจราจรครับผ่าไฟแดงแต่ว่าปัญหาตรงนี้ครับเป็นปัญหาที่โซเฟียเองก็ยังแก้ไม่ได้เราจำเป็นต้องกวดขันวินัยการจราจรกันต่อไปณส่วนนี้ครับแต่ว่าส่วนที่โซเฟียจะมาแก้ก็คือหลังจากเกิดอุบัติเหตุไปแล้วครับนั่นคือ time to respond ครับ time to respond คืออะไร time to respond ครับเดี๋ยวอยากให้ทุกคนดูที่ไดอะแกรมนี้ก่อนครับไดอะแกรมนี้ครับคือโฟล์การทำงานของระบบฉุกเฉินของเราปกติครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับดูที่คอลัมน์แรกเลยครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับเราจำเป็นต้องมีผู้พบเห็นก่อนมีพยานมาพบเห็นโทรหา169ครับ169ประสานงาน verify case verify location จากนั้นเขาก็จะส่ง rescue unit ครับหรือว่ากู้ภัยครับออกมาที่เกิดเหตุครับซึ่งระยะเวลาหลังจากที่เราเกิดเหตุจนต้องรอให้คนมาพบแล้วก็รอให้ประสานงานประสาน verify location ตรงนี้ครับในกรอบสีแดงเนี่ยคือ pain point หลักครับเพราะใช้เวลากินไปเกือบ 5-7 นาทีแล้วศัพท์ต่อไปครับที่อยากให้ทุกคนรับรู้ไว้ก็คือ golden hour ครับ golden hour คืออะไร golden hour ครับคือระยะเวลา60 นาทีแรกครับทันทีหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุครับซึ่งหากผู้บาดเจ็บครับได้รับการรักษาภายในระยะเวลา60 นาทีนี้อย่างทันท่วงทีครับจะเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตได้แบบสูงที่สุดเลยครับแต่เราจะเห็นแล้วครับเราเสียไปแล้ว 5-7 นาทีครับโดยที่กู้ภัยยังไม่ได้ออกมาเลยด้วยซ้ำเคสจริงครับเรามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายครับไม่ว่าจะเป็นรถตกคลองรถชนเสาต้นไม้ที่ถนนเส้นรองครับก็เป็นเคสที่ไม่มีพยานมาพบเห็นแล้วก็ไม่มีความช่วยเหลือเข้าไปถึงได้ครับทำให้โฟล์ปกติไม่สามารถทำงานได้โซเฟียครับเราเป็น automatic cache notification ครับเราเป็นอะไรเราเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ครับที่จะเอาไปปลั๊กกับรถได้ครับเสียบไว้ที่รถครับมันก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ต่างๆมากมายครับที่จะclassify cache ได้จากนั้นเราก็จะส่ง notify ครับไปที่ญาติหรือว่าฝั่งที่เป็นกู้ภัยครับให้เข้ามาที่โลเคชันได้เลยเพราะเราจะมี GPS อยู่ภายในแล้วเราทำงานด้วยระบบ LTE ครับก็ยังจะสามารถใช้สัญญาณที่เป็นสัญญาณเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานให้สามารถทำงานต่อไปได้ครับโฟล์ก็ประมาณนี้เลยครับเราติดไว้ที่รถเป็นปลั๊กแอนด์เพลย์นะครับไม่จำเป็นต้องให้ช่างติดก็คือเสียบไว้ที่รถได้เลยครับรถจะมีพอร์ตนี้อยู่แล้วเสียบไว้ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่ใต้คอนโซลฝั่งคนขับครับเสียบเข้าไปปุ๊บเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับSOS Signal ก็จะส่งไปที่ครอบครัวครับที่โหลดแอปพลิเคชันไว้แล้วก็ส่งไปที่ฝั่งที่เป็น Emergency Service ครับก็โฟล์จากเดิมครับไดอะแกรมเราจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยก็คือaccident เกิดขึ้นครับเราไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาพบเห็นเหตุการณ์แล้วตัวอุปกรณ์ครับส่งสัญญาณไปที่ call center ได้เลยแล้ว call center ก็ verify จากตัว pattern สัญญาณครับแล้วก็ส่งกลับมาที่กู้ภัยและกู้ภัยก็ออกมาช่วยได้ทันครับ traction ครับเราได้ funding ครับจาก DIPA Startup Fund ครับแล้วก็เราเป็นแชมป์ครับของโครงการ OIC InsurTech Award 2025 ครับแล้วในส่วนของ next year projection ครับเราตั้งใจว่า 2026 เนี่ยครับเราจะทำ pilot โปรแกรมครับ pilot test ให้ได้ 500 คันเพื่อเก็บตัว data เพื่อเอามาทำโมเดลครับ machine learning ในการ classify อุบัติเหตุเกิดขึ้นครับตอนนี้เราได้ติดต่อครับโรงเรียนtarget หลักตอนนี้ของเราในปีหน้าเราจะเป็นรถตู้โรงเรียนครับเราติดต่อไปที่โรงเรียนที่ชลบุรีครับทั้งหมด2โรงเรียนแล้วเราจะเริ่ม pilot กับรถตู้โรงเรียนก่อนครับสาเหตุที่เป็นรถตู้โรงเรียนเพราะว่ามี incentive สูงครับเพราะว่าผู้โดยสารที่อยู่ในรถเป็นเด็กๆนะครับก็ถ้าสนใจครับมีหน่วยงานไหนสนใจหรือประกันสนใจครับอยาก collaboration ในการทำ pilot test ในปีหน้าครับสามารถเข้าไปที่ sophia.com ได้ครับแล้วก็คลิกที่ปุ่มครับ join pilot campaign ได้เลยครับแล้วก็จะเด้งไปที่หน้าฟอร์มครับสามารถกรอกความสนใจได้ครับแล้วเราจะติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่งก็อีกไม่กี่เดือนนี้จะถึง7 วันอันตรายแล้วครับขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพครับขอฝากโซเฟียด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมานำเสนอในส่วนของตัวช่วยที่องค์กรควรมีนะคะและประกันก็ควรแนะนำนะคะกับ Ergo Hippo ค่ะตัวช่วยวิเคราะห์แนวโน้มสุขภาพนะคะพร้อมแผนสุขภาพแบบเฉพาะบุคคลค่ะเบี้ยประกันสุขภาพนะคะขององค์กรเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น4เท่าตลอด25ปีที่ผ่านมานะคะค่ารักษาก็พุ่งสูงถึง 10.3% ของ GDP โลกนะคะบริษัทก็รับไม่ไหวประกันเองก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์รวมไปถึงเศรษฐกิจก็ชะลอตัวลงค่ะแน่นอนว่ามูลค่าสินไหมที่สูงขึ้นเนี่ยประกันก็จะต้องเพิ่มเบี้ยประกันให้สูงขึ้นไปด้วยซึ่งเกิดจากปัจจัย2ส่วนนะคะปัจจัยภายนอกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือในส่วนของค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลส่วนปัจจัยภายในนะคะเป็นปัจจัยที่ป้องกันได้ก็คือพฤติกรรมในการทำงานและการใช้ชีวิตจึงเกิดมาเป็นตัว Ergo Hippo นะคะเป็นโซลูชันเชิงป้องกันที่วัดผลได้พอมีวิเคราะห์ความเสี่ยงค่ะมาสร้างองค์กรที่แข็งแกร่งด้วยโซลูชัน Ergo Hippo ค่ะง่ายๆ4ขั้นตอนนะคะเริ่มจากการเปลี่ยนแผนเปลี่ยนผลสุขภาพที่เราอ่านนะเดี๋ยวเราก็จำไม่ได้นะคะว่าเป็นแผนสุขภาพที่วัดผลได้ด้วย4ขั้นตอนค่ะเริ่มต้นจากตัว HR นะคะอัปโหลดแผนแล้วก็ใส่ข้อมูลอีเมลก็จะส่งไปที่พนักงานนะคะพนักงานก็ติดตั้งตัวแอปพลิเคชันเพื่อประเมินความเสี่ยงต่างๆด้าน AI สแกนรวมไปถึงผลข้อมูลในเชิงพฤติกรรมนะคะเพื่อนำมาวิเคราะห์ทั้งส่วนที่เป็นผลตรวจสุขภาพกับส่วนข้อมูลพฤติกรรมนะคะมาเป็นแผนวิธีการแก้ไขที่สามารถทำตามได้ทันทีค่ะแล้วก็สรุปเป็นตัวแดชบอร์ดให้กับ HR เพื่อดูในส่วนของผลกระทบต่อ ROI ขององค์กรค่ะก็ถ้าเกิดว่าสรุปแล้วนะคะตัว Ergo Hippo นะคะก็จะอาจจะมีในส่วนของการลดเบี้ยแล้วก็เพิ่ม productivity ทั้งหมด4ขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์จากผลตรวจสุขภาพประจำปีขั้นตอนที่2เป็นการวิเคราะห์จากข้อมูลเชิงพฤติกรรมข้อมูลกล้ามเนื้อแล้วก็ท่าทางขั้นตอนที่3ก็จะเป็นการบูรณาการในส่วนของวิธีการดูแลรักษาไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนกิจกรรมทางกายทางใจลดเครียดและสุดท้ายก็วิเคราะห์เป็นผลกระทบต่อองค์กรนะคะทั้งในเรื่องของโอกาสวันลาโอกาสในการไปพบแพทย์รวมไปถึงชั่วโมงการทำงานที่ประสิทธิภาพลดลงค่ะอยากจะพาทุกท่านให้เข้าใจมากขึ้นนะคะเรามีการเปรียบเทียบในส่วนของวิธีการในปัจจุบันเนี่ยว่า Ergo Hippo มีความแตกต่างในส่วนของแผนเนี่ยก็จะได้แผนแบบเฉพาะบุคคลแล้วข้อมูลในการที่ HR จะเห็นข้อมูลของพนักงานเนี่ยจะลึกลงไปในส่วนของพฤติกรรมรวมไปถึงยังสามารถทำการวิเคราะห์ตัว AI สแกนเกี่ยวกับกล้ามเนื้อได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยตนเองค่ะผู้ใช้งานนะคะก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางองค์กรก็จะมี productivity สูงขึ้นรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่ลดลงนะคะและในส่วนของบริษัทประกันเองก็จะมีความถี่ในการเบิกเคลมลดลงแล้วก็มีในส่วนของค่าใช้จ่ายด้านการแพทย์ลดลงและยังได้ข้อมูลในส่วนของพฤติกรรมของผู้ใช้งานอีกด้วยค่ะปัจจุบัน pricing plan เราแบ่งเป็นรายเดือนรายปีนะคะแล้วก็ตามขนาดองค์กรรวมไปถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีเปิดให้ใช้งานฟรี30วันค่ะหากเป็นพาร์ทเนอร์ประกันนะคะก็จะมีการจอยได้3มุมนะคะร่วมมือมุมแรกก็จะเป็นพรีเมียมโค้ดค่ะตรงนี้ก็คือสามารถที่จะเจนโค้ดออกมาที่จะใช้กับเฉพาะกลุ่มเพื่อติดตามข้อมูลสุขภาพอันที่2ก็จะเป็น Special Deal แนะนำองค์กรในมือนะคะมาใช้มีส่วนลดกับเราแล้วเราก็จะแชร์การใช้งานนะคะร่วมกับประกันและส่วนที่3นะคะก็จะเป็นการ Pay per use นะคะในส่วนนี้ก็จะเช่นการนำส่งเฉพาะผลในการวิเคราะห์ท่าทางให้กับประกันค่ะปัจจุบันนะคะที่เราทำกับทางลูกค้า B2B หรือองค์กรนะคะก็มี corporate ที่สนใจจะแบ่งเป็น2เรื่องก็จะเป็นในส่วนของ Wellness Day เป็นการสร้าง awareness แบบกลุ่มนำร่องและ Wellness Boost เป็นการสร้าง awareness แบบองค์รวมองค์กรค่ะก็อันนี้เป็น testimonial บางส่วนนะคะก็คือพนักงานเข้าใจในถึงปัญหาในระดับบุคคลแล้วก็ตัวแผนภูมิแดชบอร์ดต่างๆและแผนการใช้งานนะคะเข้าใจง่ายกว่าการอ่านผลจากโรงพยาบาลค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการจัดกิจกรรมกับ corporate wellness ร่วมกับรีรันคลินิกค่ะก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อทางนิวได้เลยนิวเป็นโค้ชวิถีชีวิตและดูแลในส่วน corporate wellness ค่ะแล้วก็ทางคุณบุญญาก็เป็นคนที่ provide ในส่วนของระบบค่ะก็
Ergo Hippo ค่ะมาสร้างอนาคตใหม่ในส่วนของการดูแลสุขภาพนะคะทำให้เค็มน้อยๆผู้คนมีสุขภาพดีด้วยโซลูชันป้องกันและวัดผลได้ค่ะขอบคุณค่ะ Bundle Insurance นะคะก็คือการจ่ายค่าสินไหมเมื่อเกิดความเสียหายระหว่างไปหาหมอเพื่อรักษากับจ่ายค่าหมอป้องกันโรคคุณเลือกแบบไหนคะจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้ประกันภัยเห็นความเสี่ยงของคุณทุกวินาทีแล้วหยุดความเสี่ยงก่อนที่จะเกิดความเสียหายสวัสดีค่ะคิดไว้ 2X จะนำเสนอ Embedded Insurance ที่อยู่ในชิปไฟฟ้ามันเริ่มจากตัวนี้ค่ะคิดไว้ซึ่งมีชิปไฟฟ้าอยู่บนต้นทางนะคะมันเป็นรายแรกของโลกต้นทางของการใช้ไฟฟ้าและเมื่อเราเอาประกันภัยใส่ลงไปนะคะมันก็กำลังจะสร้างนวัตกรรมรายแรกเหมือนกันนะคะมันมีประโยชน์ยังไงเหรอคะมันจะทำให้ประกันเห็นการใช้ไฟฟ้า1 ล้านครั้งต่อวินาทีแล้วเมื่อมันเจอความเสี่ยงปั๊บมันหยุดเลยค่ะมันหยุดความเสี่ยงนั้นทันทีนะคะทำให้ 87% ที่เกิดไฟไหม้เพราะไฟฟ้าเนี่ยหายไปนะคะแล้วที่สำคัญนะคะมันมี AI ด้วยทั้งในชิปและบนคลาวด์เพราะฉะนั้นจินตนาการของประกันภัยมีได้ไม่รู้จบนะคะเมื่อมาอยู่ในชิปเรามาดูความฉลาดของชิปกันค่ะคิดไว้ชิปหรือคิดไว้ 2X เนี่ยนะคะมันเป็นชิปที่ทำให้ EV Charger ไม่ต้องมี wall box ค่ะมันเป็นชิปที่ทำให้ผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถรู้ได้ว่าปัญหาไฟฟ้าของในบ้านเนี่ยอยู่ตรงไหนมันเป็นชิปที่ทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยสามารถมองรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาควรจะ maintenance และที่สำคัญในโลกอนาคตที่เป็น net zero มันเป็นชิปที่สามารถจัดการพลังงานเพื่อตอบโจทย์ net zero ได้ค่ะทีนี้ถ้าเราเอา insurance embedded ลงไปมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่า LISA ค่ะก็คือว่ามันจะเห็นนะคะแล้วก็หยุดความเสี่ยงภายใน 0.2 วินาทีนะคะแล้วแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้ไฟรวมทั้งบริษัทประกันภัยพร้อมด้วย Data ไม่ต้องส่งคนไปเซอร์เวย์ค่ะคุณมีรีพอร์ตทันทีนะคะแล้วเมื่อมีรีพอร์ตปั๊บคุณทำไงคะคุณเสนอรูปแบบประกันภัยได้ทันทีเลยค่ะแล้วเหมาะกับความเสี่ยงนั้นนะคะที่สำคัญคุณทำให้ประกันของคุณน่าสนใจด้วยรีเบทด้วย compensation ต่างๆนะคะเรามาลองดูว่าถ้าเป็นธุรกิจล่ะปรากฏการณ์ลิซ่าที่มีประกันภัยในชิปมันช่วยได้ยังไงนะคะมันก็จะทำให้ธุรกิจเนี่ยรู้ว่าเครื่องจักรที่กำลังทำเงินให้คุณเนี่ยมีความเสี่ยงที่กำลังจะเกิดหยุดชะงักนะคะแจ้งเตือน maintenance ค่ะเมื่อแจ้งเตือน maintenance แล้วเป็นยังไงคะประกันภัยค่ะขายเลยค่ะบอกว่าเมื่อคุณ maintenance แต่คุณยังกลัวใช่ไหมว่าเครื่องจักรคุณน่ะจะไม่ทำงานในวันที่คุณต้องการทำประกันสิคะเรามีส่วนลดด้วยถ้าเมื่อคุณใช้ไปครบ1 ปีไม่มีปัญหาเราลดให้นะคะปรากฏการณ์ลิซ่ามีได้อีกมากมายกับการใช้ไฟฟ้านะครับไม่รู้จบเพราะว่าอะไรคะเพราะคุณกำลังสร้างนวัตกรรมบนการใช้ไฟฟ้าที่มีอยู่ 5,000 ล้านหน่วยต่อปีนะคะแล้วคุณก็อยู่ได้ในทุกที่ที่เป็นไฟฟ้าเลยเพราะว่าเราอยู่ต้นทางของไฟฟ้านะคะเพราะฉะนั้นด้วย Data ทั้งหมดที่มันส่งเข้ามาหาเราตลอดเวลาคุณจินตนาการไปเลยค่ะว่าคุณจะขายอะไรให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นไม่ว่าฟิวเจอร์ของประกันภัยจะมีอะไรพาราเมตริกเหรอคุณก็ทำได้นะคะ ESG เหรอคุณก็ทำได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราขอเชิญชวนคุณมาร่วมกับเราใส่ประกันภัยในชิปของคิดไว้ค่ะซึ่งมีคลาวด์แพลตฟอร์มและมีแอปพลิเคชันที่อยู่กับลูกค้าตลอดเวลาคุณไม่ต้องส่งเซลล์ไปขายประกันแล้วค่ะเพราะว่าอะไรคะมันจะขึ้นทันทีเลยถ้ามีความเสี่ยงให้คุณได้เลือกให้ลูกค้าได้เลือกว่าเขาควรจะซื้อประกันไหมแล้วซื้อยาวนานเท่าไหร่นะคะแล้วบริษัทประกันเองก็สามารถคำนวณต้นทุนได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องไปรอรายงานไม่ต้องไปให้ใคร access นะคะมันเรียลไทม์เพราะ Data ยิ่งเยอะคุณยิ่งเรียลไทม์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะรู้จักนายสมศักดิ์มากขึ้นว่านายสมศักดิ์มีพฤติกรรมความเสี่ยงอะไรใช้ไฟเป็นยังไงนะคะเพราะคุณจะเห็นอย่างนี้ค่ะคุณจะเห็นพฤติกรรมเขาเลยเขาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรมากเมื่อไหร่อย่างไรนะคะเมื่อเป็นเช่นนั้นนะคะไม่ว่าความฉลาดของไฟฟ้าในอนาคตจะมีอะไรขึ้นมาเมื่อคุณอยู่ในชิปคุณจินตนาการได้ไม่รู้จบนะคะเรามาสร้างอนาคตนะคะของประกันภัยกันวันนี้กับคิดไว้ 2X นะคะใส่ประกันไปในชิปพร้อมแพลตฟอร์มพร้อมแอปพลิเคชันนะคะ
เราบอกว่าเราไม่ในอนาคตที่เป็น Society 5.0 ซึ่งขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าทุกเรื่องเลยนะคะเราก็ไม่รู้หรอกว่าประกันภัยนะคะจะทำอะไรได้บ้างแต่เรารู้แต่ว่าคำถามที่น่าสนใจคือไม่ใช่ว่าเทคโนโลยี Insurance in Chip จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่แต่คือใครจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนี้ขอบคุณค่ะ Thank you for having me. My name is Prem, founder and CEO of Easy Digital. I'm here to present my solution today. A little bit about myself. I was the previous founder of Frank, an insurance broker in Thailand. We built the first e-commerce insurance marketplace in Thailand, which I was able to sell to Boltec in 2020. My co-founder comes from AIG, Boltec, and Frank as well with me, and started Easy Digital. My CTO is one of the godfathers of e-commerce in Southeast Asia and has started companies like Ensogo, A-Commerce, Workmate, and so on and so forth. And my head of marketing also comes from Silicon Valley. So what are we doing with Easy Digital? The problem is very simple. Insurance companies sell 60 to 70% of their sales come from agents and brokers, but a majority of them don't actually have platforms to provide agents and brokers to sell. And that's what we're doing. We essentially built this software to help insurance companies sell better through agents and brokers. We are working with some of the top insurance companies in the world, and the way we do it with our own software, it becomes a lot cheaper to install and a lot faster to implement as well. Here are some of the modules that we have. So you can see on the left-hand side over here, we've got all these modules that we've built to help insurance companies sell better, all the way from quotation and policy management, billing, credit management, reporting and dashboarding, gamification, so on and so forth, hierarchy management, etc. These are all functionalities and features that you will need to help sell through agents and brokers. It's a pick and choose. This is our menu. Our system sits over here, integrates to your existing systems. We pull data from your core systems. We integrate with whatever core you have, whatever data set you have, whatever policy management system that you have. And then we provide you the front-end portals to access all of that as well. So all of your sales team, your agents, your brokers, your telesales can use the system through mobile phones, desktops, or tablets. Everything that we've built sits within these three buckets. We're either helping you save operating cost, helping you increase selling activity, or helping you increase customer experience. Every single module and feature has been designed with these three pillars in mind. Here's a case study of two Thai companies we're working with at the moment. Falcon Insurance recently joined us a few months ago, and we were able to launch a platform for them within 2 months. Their problem was they have a lot of agents and brokers and partnerships who want to sell their products, but they don't have a platform to provide them to access all the products that Falcon Insurance has. With our platform, we were able to build a front end that connected to their core system, allowing up to 80 brokers and agents and partners to now access their platform to sell their motor insurance and travel insurance, and all within 2 months. Another one of our clients, Tokyo Marine Insurance, one of the largest insurance companies in Thailand. We are doing a national deployment with them now. We've got over 1,500 agents onboarded all over the region. And all of this was done within 5 months of working with them. We integrated to their core systems. They have used over 6 modules of ours, including promotion, campaign, gamification, quotation system, dashboarding and reporting, renewal management, and team hierarchy management as well. Beyond these two companies, we're actually working with companies all over the world. So even though we are a Thai company, we actually have clients in Hong Kong, Philippines, Thailand, Singapore, and all the way as far out as Brazil as well for Zurich Insurance. We are also in the pipeline with many more insurance companies, as you can see on the right there. And how do we deploy these products? Well, we actually do the deployment ourselves as well as through our partnerships. We work with companies like Deloitte, Peak3, Insurmo, Incilian, IXT, and HCL as well to help distribute our product as well as help implement with our clients. So some of our bigger clients prefer using Deloitte as the implementation partner. We're happy to work with them. We also work with EY in some cases as well. If you have any questions at all, please feel free to reach out to me. Thank you so much.
สวัสดีครับผมชื่อคุณทอบีมาจากออสเตรเลียทำงานเป็น insurance software 35 ปีแล้วพูดภาษาไทยนิดหน่อยไม่เก่งพูดภาษาอังกฤษดีกว่า so I will speak in English from now on. Thank you. DXC is the largest provider of insurance application software in the world. Why? Because we have these 4 basic principles. We listen, we learn, we act, and we always commit on what we agree to deliver. Here's a snapshot of what DXC has achieved within our region. We've had more than 400 insurance implementations within the region. We are supported by 1,400 software solution providers. Even here in Thailand, we have 24 core insurance administration systems already implemented. They're big names: AIA, FWD, Prudential. Our systems are configurable, and the systems were configured for Thailand that include the product characteristics for Thailand, as well as the requirements of our hosts, the OIC. If you think about the evolution of technology, so I'll go back a long time ago because I remember it, and that was, I call, the batch era. That was the very first time that insurance was actually going to be processed on a computer, and it was a terrible time. People keying in information, using key punch operators, doing overnight batches, and then again, keying in the next day and trying to clean up the mess that they did the day before. Then came the first technology revolution, the online real-time era. As you can see, the tools changed. Paper wasn't as important, people were more important, and computers were still in the background. We then moved on to the digital era, where in fact they bolted on digitization, process automation, and so on. And now we're on the cusp of the next revolution. I call it the agentic era. Now, I'm sure everyone's been hearing a lot about AI. So we as a company have been working very, very closely with our insurance partners, and we've been working to develop agentic AI solutions. This is not just a trend, it's a revolution. It's the second revolution in insurance software. And not only are we talking about agentic AI, we're talking about predictive AI, generative AI, and we already have these solutions available. So one of the things that DXC does as a company, we are actually a BPO. So we provide BPO services or outsourced services to around 30 insurance companies around the world. Now, can you imagine giving an insurance business to an IT company? What do you think happens? So, of course, our IT people got together with our partners, Services Now, and we did an audit, a workflow audit. And what did we find? 10% of our processes, of the insurance processes, could be eliminated. 87% could actually be automated, and the entire design reimagined. So what we did is that we developed an automated workflow management system that encompasses the entire policy end-to-end administration, and we called it Assure BPM. It's got AI embedded, agentic AI embedded into this solution. It is purpose-built, and it's basically end-to-end, out of the box, a complete AI-enabled workflow system. That means that today, when we are doing the
where things are done by manually or done by hand, is now going to be fully automated. We have already implemented underwriting agents, AI agents and claim triage, customer services and process sentinels. Now, process sentinels basically mean it's looking again at the workflow. And that's we're identifying other areas for improvement. This is all AI generated. The results were astounding. So those companies that have already adopted AI had the following findings. In summary, both life and non-life insurance companies who embrace AI reduced underwriting expenses between 20 to 50%. That's a big saving. And the claims benefits between 20 and 40%. Data Wow เราเนี่ยเป็นบริษัทที่เป็น expert ด้าน Data and AI ตั้งแต่ Day 1 เลยนะคะ โดยที่วันนี้ค่ะมิวอยากจะมานำเสนอ One Stop Service ขอโทษค่ะ โดยที่วันนี้ค่ะมิวอยากจะมานำเสนอ One Stop Service Solution สำหรับ Q&A Chatbot Management นะคะซึ่งมิวมองว่ามันเป็น Solution ที่นำไป apply กับ Industry Insurance ได้อย่างดีเลยค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเดโมเนาะอย่างแรกเลยเนี่ยเราสามารถแยกแชทบอทตามโปรเจกต์ได้ค่ะแล้วก็อาจจะโน้ตไว้นิดนึงว่าทั้งหมดเนี้ยเป็น use case สำหรับการเดโมเท่านั้นนะคะเช่นตัวอย่างเช่นไฟล์จากหมอพร้อมค่ะหรือว่าไฟล์จากเป๋าตังค์หรือว่าแมนนวลจากเป๋าตังค์หรือว่าแมนนวลจากทางรัฐอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเราแยกแชทบอทเป็นโปรเจกต์ได้แล้วเราก็สามารถเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ๆได้ค่ะโดยที่เวลาเราจะเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยเราก็จะต้องใส่โปรเจกต์เนมแล้วก็เราต้องใส่ไกด์ไลน์ด้วยค่ะว่าโปรเจกต์นี้เกี่ยวกับอะไรประมาณนี้นะคะเรายังสามารถอัปโหลดไฟล์ได้ด้วยไม่ว่าจะเป็น CSV JSON PDF Excel ก็คือใส่ได้หมดเลยแล้วก็ใส่ multiple files ได้นะคะแล้วก็เรายัง connect to live database ได้ด้วยนะคะในกรณีนี้ก็คือใช้เป็น Postgres database นะคะแล้วก็นอกเหนือไปจากนี้เรายังสามารถจำกัดสิทธิผู้เข้าถึงได้ค่ะว่าแชทบอทตัวนี้สำหรับโปรเจกต์นี้เราจะให้ user กลุ่มไหนที่จะเข้าถึงได้ก็คือเป็น role based access นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่าง overview ของ existing project ซึ่งมิวขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นหมอพร้อมนะคะเราก็จะเห็นได้เลย stat ต่างๆว่าตอนนี้มีกี่ documents แล้วมี chat thread กี่อัน assign group มีกี่อันแล้วตอนนี้กี่ days active แล้วนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่าง documents ค่ะก็คือโปรเจกต์นี้ก็จะมี Excel แล้วก็ PDF ที่มิวโยนเข้าไปนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็น AI generated project summary ที่น้อง AI เนี่ยเขา generate ขึ้นมาเองว่าเขามี understanding กับโปรเจกต์เนี้ยแล้วก็ไฟล์ที่อยู่ในโปรเจกต์เนี้ยยังไงนะคะแล้วนอกไปจากนี้ถ้าเกิดว่าน้อง AI เขาแบบเข้าใจผิดอะไรเงี้ยค่ะเรายังสามารถแก้ไข AI understanding ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น project status management ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างแชทบนหน้าเว็บเนาะก็คือเราเข้าไปถามได้เลยตัวอย่างเช่นจะถามว่าจะตั้งจุดให้บริการหมอพร้อมสำหรับประชาชนต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาก็จะตอบมาได้เลยนะคะแล้วก็เรายังสามารถ manage group ได้ว่ากลุ่มไหนมีสิทธิ์กับโปรเจกต์ไหนอย่างที่มิวพูดไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็เรายังสามารถแชทจาก Line OA ได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็จะเป็น Line OA User Management Dashboard แล้วก็วิธี add user ใหม่เข้า Line OA เนี่ยก็คือแค่ใส่ first name last name email แล้วก็assign group ไปได้ด้วยนะคะอย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าเราสมัครแล้วเนี่ย user ใหม่ก็จะได้รับ invitation email มาได้รับ OTP ทีนี้เราก็ไปทัก Line เขามิวก็แค่ใส่อีเมลแล้วก็ใส่ OTP code ที่ได้รับจากอีเมลไปนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำถามค่ะก็คือถามเขาได้เลยเกี่ยวกับหมอพร้อมหรือว่าจะถามเช่นสมมติมิวถามว่าขั้นตอนการยืนยันตัวตนด้วยคีย์ออสสำหรับประชาชนทำยังไงอธิบายให้คนแก่ที่บ้านเข้าใจได้ไหมทีนี้เวลาเขาตอบอะค่ะเขาก็จะมีการอ้างอิงต่างๆเลยว่าเนี่ยคำตอบที่เขาตอบอะอ้างอิงจาก PDF หน้า 20 ถึง 24อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามิวถามคำถามที่ไม่ค่อยเกี่ยวอย่างเช่นมิวถามเขาว่ากินข้าวกันไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะตอบว่าขอบคุณค่ะถ้ามีโอกาสได้กินก็คงสนุกแน่ๆเลยแต่ว่าตอนนี้หมอพร้อมขออยู่เวรตอบก่อนนะคะอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือมีการเรลซ่องกันคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะก็มีประมาณนี้ค่ะขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าสนใจโซลูชันประมาณนี้หรือว่าโซลูชัน AI ใดๆก็สามารถติดต่อบูธ Data Wow ด้านนอกได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ I&I Venture คือใครนะคะจริงๆชื่อเป็น Venture แต่จริงๆแล้วคือ InsurTech Solution Provider นะคะเรามีประสบการณ์ในการทำ Digital Transformation และก็ระบบต่างๆมามากกว่า34ปีนะคะแต่ว่าเมื่อ4ปีที่แล้วเนี่ยจริงๆเรามีประสบการณ์ในการให้บริการกับธุรกิจประกันภัยมานานนะคะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของCustomer Relationship Management แล้วก็ ERP ต่างๆนะคะจนเมื่อ4ปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นโอกาสที่ว่าเราสามารถที่จะเอา AI แล้วก็ Advanced Technology ต่างๆมาช่วยให้ธุรกิจประกันภัยสามารถที่จะทำงานได้ดีขึ้นได้นะคะนั่นก็คือเป็นที่มาของบริษัท I&I Venture นะคะเราเริ่มต้นด้วยวิชั่นที่ว่าเราจะทำยังไงให้เรา reimagine ต้องใช้คำนี้นะคะ reimagine insurance with artificial intelligence ทำไมหนึ่งคือลินว่าธุรกิจประกันเนี่ยเป็นธุรกิจที่เหมือนกับเกิดมาเป็น natural fit กับ AI นะคะเพราะว่าธุรกิจประกันประกอบด้วยการสร้างขึ้นด้วยโมเดลไม่ว่าจะเป็น risk model pricing model ต่างๆรวมถึง risk management นะคะ AI เองเป็น revolution ของ stat นะคะเป็นการที่คุณสามารถที่จะเอาสถิติแล้วก็เอา data ต่างๆมาทำให้รวมถึงพวก complex โดยสมัยนี้นะคะจะมีพวก multimodal คือไม่ใช่แค่ data ที่เป็น text แต่จะเป็นทั้งเสียงเป็นทั้งรูปข้อมูลต่างๆสามารถที่จะเอามาประมวลได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ AI อะค่ะมันก็จะต้องเป็นการ reimagine สิ่งใหม่ๆไม่ใช่เป็น traditional ที่เราอาจจะมีระบบมาแล้วมี AI เข้ามาเป็นแค่ API นะคะมันจะต้องคิดถึงวิธีการทำงานใหม่ทั้งหมดเลยนะคะแต่อีกอันนึงก็คือที่สำคัญเราต้องทำยังไงให้มันง่ายนะคะไม่ใช่เป็น complexity และที่แน่นอนก็คือว่าจะต้องทำให้ customer journey ของธุรกิจประกันภัยดีขึ้นด้วยนะคะทีนี้ก็มาแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ของ IAV นะคะที่มีการใช้งานมาแล้วร่วมเกือบ3ปีนะคะจะเป็นในส่วนของตัว Motor Inspection นะคะเราเอานวัตกรรม AI นะคะมาใช้ในการตรวจสภาพรถยนต์ก่อนรับประกันนะคะโดยที่เราเชื่อมต่อกับระบบงานขายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบสาขาระบบ call center นะคะระบบ Line Digital ต่างๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้าใช้ระบบการตรวจสภาพรถยนต์โดยที่เราจะมีตัว AI ช่วยควบคุมตั้งแต่ตอนที่ลูกค้าตรวจสภาพรถยนต์เป็น self service นะคะถ้าสมมุติว่าประกันภัยเองมีมาตรฐานในการถ่ายรูปต่างๆไม่ว่าจะเป็นมุม8มุมหรือเงื่อนไขอะไรอื่นๆนะคะเราสามารถเอา AI มาช่วยได้นะคะหลังจากนั้นเราก็สามารถเอา AI มาช่วยในขั้นตอนของการอนุมัติได้นะคะอันนี้เป็นระบบที่เราเริ่มใช้แล้วนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เรามีก็จะเป็นในส่วนของวิดีโอนะคะอันนี้จะเป็น Hybrid นะคะที่ช่วยในเรื่องของการเคลมให้สามารถเคลมได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะโดยก็มีการสามารถที่จะทำการโคเคลมร่วมกันกับลูกค้าได้นะคะแล้วก็ในขั้นต่อไปก็จะมีการเอา AI มาช่วยในการรีวิวแล้วก็ assess ตัว damage ได้นะคะโอเคจากที่แจ้งไปเราก็มีการเริ่มเข้าไปใช้แล้วจริงๆนะคะมี real saving มี real transformation ที่เกิดขึ้นนะคะสามารถที่จะ offload transaction ต่างๆนะคะมีการใช้งานมากกว่า 300,000 transaction นะคะแล้วก็มีเราเอาไปใช้อย่างบอกว่ามีทั้งในการป้องกันในเรื่องของคุณภาพของรูปนะคะมุมต่างๆให้มันสอดคล้องกับธุรกิจประกันภัยนะคะโอเคก็ real saving ก็จะเป็นการลดคอสนะคะที่ใช้เพราะว่าลูกค้าสามารถ self service ได้รวมไปถึงการอนุมัติต่างๆก็ออโตเมตนะคะแล้วก็ลูกค้าก็มีความพึงพอใจมากขึ้นเพราะจากที่ต้องรอเป็นวันเป็นอาทิตย์นะคะ3 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะโอเคแล้วก็ของบริษัทเองก็ได้รับรางวัล Award ใน Set Award ด้วยนะคะเนื่องจากมีเวลาน้อยนะคะนอกจากproduct ของ Motor Insurance นะคะเราก็จะมีในเรื่องของLife PA แล้วก็ Health นะคะรวมไปถึง Assist Word ด้วยถ้าสนใจเราคุยกันได้ทีหลังนะคะทีนี้สุดท้ายก็อยากจะบอกว่าเราเริ่ม AI Journey มาตั้งแต่4 ปีที่แล้วนะคะเรามีการเรียนรู้เรา build เองเรามี Pre-train Model นะคะถ้าองค์กรของคุณเป็นองค์กรที่ต้องการที่จะเริ่ม Journey AI แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะเราสามารถที่จะเป็นพาร์ทเนอร์ร่วมกันกับคุณได้เพราะเรามีมิชชั่นเดียวกันคือทำยังไงก็ได้ให้ธุรกิจประกันภัยสามารถเรียกใช้ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะสวัสดีค่ะดิฉันอรลินจาก Agnos ค่ะเราก็เป็นบริษัท AI ทางการแพทย์นะคะโดยทำมา6 ปีแล้วค่ะและวันนี้นะคะเราก็จะมาโชว์ให้ดูว่าเราใช้ AI ในการลดการเคลมประกันได้ยังไงค่ะ
ค่ะทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะคะว่า medical cost เนี่ยหรือว่าค่าใช้จ่ายทางด้านการแพทย์เนี่ยสูงขึ้นในทุกปีค่ะซึ่งปีนี้นะคะ medical inflation ของไทยเนี่ยก็สูงถึง 14% เลยค่ะซึ่งถ้าเทียบกับเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยที่อยู่ถึงแค่ 1-3% เท่านั้นค่ะซึ่งอาจจะเป็นต้นทุนของประกันที่เพิ่มขึ้นในระยะยาวใช่ไหมคะค่ะทีเนี้ย AI จะมาช่วยลดการเคลมเหล่านี้ได้ยังไงนะคะ1ก็คือช่วยลดการเคลมที่ไม่จำเป็นค่ะ2คือช่วยตรวจจับการเคลมที่ผิดพลาดค่ะหรือว่าที่3นะคะก็คือส่งเสริม preventive care ค่ะหรือว่าช่วยลด healthcare cost ในระยะยาวค่ะค่ะอันนี้ก็เป็น case study ของเรานะคะที่ทำร่วมกับบริษัทสยามสมายค่ะไปดูกันค่ะอันนี้เป็นตัวเลขสถิติที่น่าสนใจมากเลยค่ะ 57% ของคนไข้ที่ไปรักษา OPD เนี่ยพบว่าเป็นเคสที่สามารถรับยาที่ร้านขายยาแทนได้ค่ะก็ดันมาตรงกับตัวเลขของค่าการเคลมค่ะเรามาดูสัดส่วนกันค่ะว่า Self Care Possible หรือว่าสามารถไปรับยาที่ร้านขายยาได้เนี่ยมีถึง 57.9% ซึ่งใกล้เคียงกับตัวเลขเมื่อกี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเคสที่จำเป็นจะไปโรงพยาบาลจริงๆเนี่ยมี 42% ค่ะพอมาดูเป็นตัวเงินบ้างนะคะก็คือเมื่อกี้นะคะที่ไปโรงพยาบาลด้วย Self Care Possible Case เนี่ยคือจะมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ 1,600 บาทต่อครั้งเลยนะคะแต่ถ้าเรานำทางคนไข้นะคะไปที่การรับยาที่ร้านขายยานะคะก็จะเหลือเพียง500 บาทต่อครั้งเท่านั้นค่ะก็คือลดมาถึง 70% เลยทีเดียวค่ะนับเป็นมูลค่ามหาศาลเลยใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมาดูกันค่ะว่าเรานำ AI ตัวเนี้ยไปใช้ในบริษัทประกันได้ยังไงคะเราก็จะนำ AI คัดกรองอาการป่วยนะคะไปอยู่ในLine OA ของประกันนะคะซึ่งไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันเลยนะคะแล้วพอคนไข้คัดกรองอาการออกมานะคะก็จะแบ่งเป็น3 triad ค่ะก็จะมีสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดงค่ะสีเขียวนะคะก็คือเคสที่สามารถไปรับยาที่ร้านขายยาได้ค่ะก็คืออาการเจ็บป่วยไม่มากนั่นเองค่ะเราก็จะมี AI First Aid ในการแนะนำแล้วก็ส่งต่อไปที่ร้านยาพาร์ทเนอร์ของเราค่ะที่มีตอนนี้มี 1,000 ร้านในเครือข่ายของเราค่ะแล้วก็สีเหลืองนะคะเป็นเคสที่ควรพบแพทย์ค่ะแล้วก็จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเครือข่ายกว่า50 แห่งค่ะซึ่งเราก็จะบอกด้วยนะคะว่าควรจะไปหาหมออะไรแผนกไหนค่ะเป็นเชี่ยวชาญทางด้านไหนค่ะแล้วถ้าเป็นสีแดงนะคะก็คือไปที่สายด่วนสุขภาพเลยค่ะค่ะทุกคนน่าจะสงสัยใช่ไหมคะว่า AI ของเราเนี่ยมันแม่นยำแค่ไหนค่ะเราก็ผ่านการทดสอบมากว่า100,000 เคสค่ะแล้วก็มีความแม่นยำทางการคัดกรองโรคเร่งด่วนเนี่ยถึง 90% ค่ะอันนี้ก็มาดูการใช้งานในไลน์คร่าวๆนะคะ เช็คอาการป่วยด้วยตัวเองง่ายๆผ่าน Line Agnos หรือ Line โรงพยาบาลรัฐสังกัดกทม.และรับยาฟรีที่ร้านยาใกล้คุณได้แล้ว 1. สแกน QR Code เพิ่มเพื่อน Line ของ Agnos 2. เลือกเมนูคัดกรองอาการป่วยและรับยาฟรี 3. กรอกข้อมูลส่วนตัวของคุณ 4. เลือกอาการป่วยที่กังวลและตอบคำถาม เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วดูผลการวิเคราะห์จากหน้าแชทไลน์ได้เลย หากการ์ดขึ้นเป็นสีเขียวอ่านคำแนะนำเบื้องต้นหรือเลือกรับยาฟรีด้วยสิทธิ์บัตรทองที่ร้านยาใกล้บ้านคุณหากอาการไม่รุนแรงมากและสามารถดูแลให้หายเองได้ สีเหลืองหากอาการรุนแรงปานกลางยังน่ากังวลควรประเมินอาการเพื่อนัดหมายแพทย์ตรวจเพิ่มเติมสามารถนัดหมายผ่านเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้เลยแต่ถ้าอาการรุนแรงมากๆจนน่าเป็นห่วงแล้วควรรีบไปโรงพยาบาลทันทีหรือโทรสายด่วน16ค่ะมาดูที่เคสสีเขียวนะคะเป็นเคสที่พบมากที่สุดแล้วก็จะมี AI First Aid ที่ช่วยแนะนำยาค่ะแล้วก็ส่งต่อไปที่ร้านขายยาในเครือข่ายเรากว่า 1,000 ร้านค่ะส่วนในเคสแล้วถ้าคนไข้นะคะไปร้านขายยาตามคำแนะนำของเรานะคะเราก็อาจจะมี incentive ให้คนไข้อย่างเช่นเป็น point หรือว่าส่วนลดค่ะเพื่อจะเพิ่มแรงจูงใจเชิงบวกให้เขาค่ะทำให้เขาแบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งานแบบนี้ในระยะยาวค่ะแล้วก็พอเป็นสีเหลืองนะคะเราก็จะแนะนำไปที่หมอเฉพาะทางค่ะเราก็จะมีการทำนัดหมายในระบบเราต่อเนื่องได้เลยค่ะค่ะนี่ก็เป็นพาร์ทเนอร์ของเราทั้งหมดนะคะก็มีโรงพยาบาลรัฐเอกชนแล้วก็องค์กรต่างๆค่ะแล้วก็ยินดีนะคะ Agnos ยินดีที่อยากจะร่วมกับบริษัทประกันทุกบริษัทเลยนะคะเพื่อจะมาเป็นเครือข่ายที่ขับเคลื่อนระบบสุขภาพแล้วก็ประกันเพื่อให้มันยั่งยืนไปด้วยกันค่ะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ